พิเศษมาก It was like they knew what I was going to talk about today. เหมือนกับคล้ายๆเตรียมกันมาก่อนนะคะเหมือนกับจะทราบว่าพูดจะพูด Repentance. Okay. Good morning and happy Sabbath. สวัสดีตอนเช้าก็สุขสันต์วันสบาย I don't think you had breakfast this morning. Good morning and happy Sabbath. No, that's better. Okay. I think you ate a lot. Okay. Happy New Year, everyone. Well, every year for the last 5 years now. ในทุกๆปีตั้งแต่5 ปีที่แล้วเป็นต้นมา They would always give me this opportunity. They always ask me to give out a sermon on Children's Day. ก็จะมีท่านผู้ที่ยื่นโอกาสให้นะคะให้คุณอาเจขึ้นมาบนธรรมะนี้เพื่อที่จะกล่าวคำเทศนาในวันเด็ก But then now I realize แต่ว่าตอนนี้ก็คุณอาเจก็ตระหนักว่า I'm not a kid anymore. คุณอาเจไม่ใช่เด็กแล้ว My first number, I have a two-digit number now in my age. ตอนนี้มีเลข2อยู่ในอายุแล้วนะ Now the first one is becoming 2. มีเลข2ตัวในอายุนะคะตัวแรกนี่เริ่มขึ้นเป็นเลข2 Okay, now I think I'm a bit old. คิดว่าเริ่มที่จะแก่แล้ว Well, this is going to be my last sermon here in this church. ก็คิดว่านี่คงจะเป็นโอกาสสุดท้ายนะคะที่จะได้ขึ้นมาบนที่นี่เพื่อเทศนาในโบสถ์ It will be my last sermon on Children's Day also. แล้วก็จะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับโอกาสวันเด็กเช่นกัน Okay, now I want to ask you one thing. อยากจะถามท่านคำถามหนึ่งนะคะ What's the first thing that comes to your mind when you talk about New Year? อะไรคือสิ่งแรกที่เราคิดถึงเมื่อมีคนพูดถึงคำว่าปีใหม่ Well, New Year comes, right? ก็คือปีใหม่กำลังมา New things, มีสิ่งใหม่ new beginnings, ๆการเริ่มต้นใหม่ New Year's resolution. ๆการเปลี่ยนแปลงใหม่ But before we go to the New Year's resolution, ๆแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ในช่วงปีใหม่ somehow you have to look back and reevaluate. ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องมองย้อนกลับไปแล้วก็ลองประเมินสิ่งที่เกิดขึ้นดู Today I would like to go back in time, ก็วันนี้อยากจะเดินทางข้ามเวลาย้อนกลับไป way back. กลับไปไกลมาก But way back to the time of Moses and the Israelites. จะย้อนกลับไปจนถึงช่วงเวลาของโมเสสแล้วก็ชนชาติอิสราเอล Well, imagine, right, during those times, ให้พวกเราลองคิดดูนะคะในช่วงเวลาตอนนั้น calendars were not even invented yet. Calendars. ยังไม่มีการปฏิทินค้นปฏิทินด้วยซ้ำ But how do they know it's New Year? แล้วพวกเขาทราบได้ยังไงว่าขึ้นปีใหม่แล้ว Well, the oldest time teller in history สำหรับคนที่เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นที่เก่าแก่ที่สุดนะคะในประวัติศาสตร์ของเรา the sun and the moon and the seasons, right? พูดถึงเรื่องของพระอาทิตย์พระจันทร์แล้วก็ฤดูกาล Somehow, without watches and calendars, their life is not as hectic as ours. ไม่รู้ว่าด้วยวิธีไหนนะคะโดยที่ไม่มีปฏิทินเนี่ยแต่เขามีชีวิตไปด้วยพระอาทิตย์พระจันทร์แล้วก็ฤดูเก็บเกี่ยว Well, they managed to somehow celebrate the Passover, which marks the deliverance of the children of Israelites. ไม่รู้เขาทำยังไงนะคะแต่เขาก็มีการฉลองฤดูPassover นะคะ And the Yom Kippur, which is the cleansing of the earthly sanctuary. แล้วก็มีเทศกาลยอมคีปัวซึ่งเป็นช่วงที่จะทำความสะอาดพระวิหารบนพื้นโลกนี้ Okay, I would like to share with you some archaeological facts. อยากจะขอแบ่งปันนะคะเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ข้อเท็จจริงนะคะให้ฟัง Okay, Moses and the Red Sea crossing. มาที่เหตุการณ์ของโมเสสแล้วก็การข้ามทะเลแดง Truth or fiction? นี่เป็น
จริงถูกหรือผิด Okay, the first question. คำถามแรกนะคะ Did the biblical characters involved with the Exodus really exist? คนต่างๆในพระคัมภีร์นะคะที่อยู่ในพระคัมภีร์ปฐมกาลเนี่ยมีอยู่จริงหรือเปล่าในพระคัมภีร์อพยพนะคะมีอยู่จริงหรือเปล่า Okay, we look at the documentary and the archaeological evidence. ถ้าพวกเรามองย้อนกลับเข้าไปในบันทึกต่างๆนะคะแล้วก็หลักฐานทางประวัติศาสตร์ Well, this picture here, Abraham had a son called Isaac, right? จากรูปนี้นะคะพวกเราทราบว่าอับราฮัมมีลูกชื่อไอแซค But then Isaac's son Jacob dug a well near Sychar. แล้วก็ลูกของไอแซคก็คือยาโคบนะคะได้ขุดเป็นบ่อน้ำนะคะ Where Jesus talked to the woman of Samaria 1,000 years ago. ซึ่งเป็นบ่อเดียวกันกับที่องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าหยุดแล้วก็สนทนากับหญิงชาวสมาเรียเมื่อประมาณ 1,000 ปีก่อน Well, the local Bedouins and the Jews call this Jacob's well. แล้วก็ผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับพระคัมภีร์แล้วก็ชาวยิวนะคะเรียกบ่อน้ำแห่งนี้ว่าบ่อน้ำของยาโคบ Well, then this picture is from 1884 AD. ส่วนรูปนี้นะคะเป็นรูปจากช่วงคริสตศักราช 1884 It still exists today. ซึ่งก็ยังปรากฏอยู่ทุกวันนี้ Within the wall complex of the Greek Orthodox monastery. ซึ่งเป็นกำแพงอยู่ในวิหารของพวกกรีกออร์โธดอกซ์ Now, this picture, 1880, Rachel's tomb. ซึ่งภาพนี้นะคะเป็นภาพในปี 1880 เป็นภาพของหลุมฝังศพของนางราเชล Well, Jacob married Rachel. Among other sons, they had Levi and Joseph. Levi had Kohath, who had son Amram. That's the history, right? About Rachel. ซึ่งยาโคบนะคะก็แต่งงานกับราเชลมีลูกนะคะก็คือลีวายแล้วก็โจเซฟนะคะลีวายแล้วก็โคหัตนะคะก็เป็นพวกเรารู้กันว่าเขาเป็นมีลูกนะคะชื่ออับราฮัม Now, Joseph's tomb in Palestine. อันนี้นะคะเป็นรูปของหลุมฝังศพของยาโคบนะคะอยู่ในปาเลสไตน์ Well, Jacob's favorite son, Joseph, was sold by his brothers into Egypt, right? พวกเราก็ทราบเรื่องกันดีนะคะว่าโยเซฟซึ่งเป็นลูกชายที่คนโปรดเลยนะคะของยาโคบนะคะถูกพี่ชายของเขาขายไป Sold as a slave. ขายไปเป็นทาส But then he became under Pharaoh. แต่หลังจากนั้นเขาก็เป็นใหญ่รองจากฟาโรห์ After 400 years there, Moses, on Joseph's orders, carried Joseph's bones with him to Israel when they left Egypt. หลังจากนั้นมา400 ปีนะคะโมเสสซึ่งได้รับคำสั่งมาจากโยเซฟนะคะก็ได้นำเอาอัฐิของโยเซฟนะคะขนย้ายออกจากประเทศอียิปต์ไปกับพวกอิสราเอล Now, the tomb of Amram, Moses' father. อันนี้นะคะเป็นสุสานของอับรามนะคะซึ่งเป็นพ่อของโมเสส Now, this is the world's longest tomb. ซึ่งน่าจะเป็นสุสานที่ยาวที่สุดในโลก Moses must have loved his father so much. ซึ่งโมเสสน่าจะรักคุณพ่อของเขามาก Now, Moses' brother Aaron helped him have, they leaded the Israelites 2 or 3 million อันนี้ out of Egypt. อาโรนนะคะซึ่งเป็นพี่ชายของโมเสสนะคะได้ช่วยโมเสสในการที่จะนำเอาชาวอิสราเอลประมาณ 2-3 ล้านคนนะคะเดินทางออกจากประเทศอียิปต์ Now, of the mountains that encircle the great valley of Petra, none is more commanding than Jabal Haron, Aaron's mountain. ซึ่งรูปนี้นะคะก็จะเป็นรูปของเทือกเขาของอาโรน Or as they call Mount Hor. หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเขาโฮ At 1,350 meters above sea level is the highest peak in the area. ซึ่งมีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 1,350 เมตรก็เป็นเป็นส่วนที่สูงที่สุดของดินแดนในแถบนั้น And it is a place of great sanctity to the local people for here.
แล้วก็ขณะนี้ก็เป็นที่ที่เป็นที่บริสุทธิ์สำหรับคนที่อยู่ในเขตนั้นนะคะ They believe that Moses' brother Aaron died and he was buried here. แล้วซึ่งเขาก็เชื่อกันว่าอาโรนซึ่งเป็นพี่ชายของโมเสสเนี่ยเสียชีวิตที่เขาแห่งนี้แล้วก็ถูกฝังที่นี่ Now the Red Sea, ทีนี้เรามาดูเรื่องของทะเลแดง land of Goshen, and the Gulf of Aqaba. เป็นส่วนที่ว่าจะ Okay, now they traveled from Goshen, right? พวกเราทราบนะคะว่าชาวอิสราเอลนะคะเดินทางมาจากโกเชน Through Sukkot, through this wadi, exiting at the Nueva beach. ก็เดินตามเส้นทางนะคะไปจนถึงชายหาดชื่อนูเวล่า Now Nueva Beach. ทีนี้ที่นูเวล่าที่ชายหาดนี้นะคะ Okay, that's how they traveled. อันนี้เป็นภาพของเส้นทางที่เขาเดินทางผ่านนะคะเดินทางมาอย่างนี้นะคะ Now you see the Nueva Beach, the Gulf of Aqaba, from where they suddenly crossed over. ตอนนี้พวกเราก็เห็นภาพนะคะของชายหาดเดลเวลล่านะคะซึ่งอยู่ในอ่าวอัคพาบ้านะคะซึ่งเป็นส่วนที่เขาข้าม Now imagine 2 to 3 million people in this side of the beach. ลองคิดถึงคนประมาณ 2-3 ล้านคนนะคะ Will they fit? อยู่ที่ชายหาดแห่งนี้คิดว่าเขาจะอยู่ได้ไหมคะ And I wonder, this might be sardines. This might be how sardines feel when you're stuck together. ก็น่าจะคล้ายๆแออัดกันคล้ายๆเวลาปลาซาดีในกระป๋องนะ Well, now we see the pillars, พวกเราเห็นในใต้กระป๋อง pillars of fire. มีไฟนำไปนะคะ Now, checking the sonar depth measurements, White discovered an underwater land bridge exactly between Nueva Beach and the Saudi side. เมื่อเข้าไปดูภาพใต้ท้องทะเลนะคะของทะเลแดงก็จะเห็นว่ามีอันนี้เป็นพื้นภาพของพื้นนะคะที่อยู่ข้างใต้ทะเลนะคะอยู่ตรงชายหาดนี้ชายหาดเรโวบ้าพอดีนะคะมันเป็นส่วนดินที่สูงขึ้นมา Okay, God divided the sea by an eastern storm, exposing this underwater land bridge. And Moses went over it as if it were dry land. That's how 2 to 3 million of them could cross. ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะทรงแบ่งแยกน้ำทะเลออกนะคะโดยใช้ลมมรสุมจากทางทิศตะวันออกนะคะเพื่อที่เปิดเอาส่วนของสันทรายนะคะซึ่งอยู่ใต้ทะเลนะคะให้กลายเป็นทางและเป็นวิธีที่ทำให้โมเสสสามารถนำเอาชาวอิสราเอล 2-3 ล้านคนข้ามไปได้ Well, according to the Bible account, Pharaoh's chariots tried to pursue them, right? จากเรื่องราวในพระคัมภีร์นะคะเราทราบว่าฟาโรห์พยายามที่จะเอาทหารนะคะไล่จับพวกเขา Now, this is how the chariots looked like those days. อันนี้เป็นรูปของรถม้านะคะรถม้าลักษณะเป็นอย่างนี้ในช่วงสมัยนั้นนะคะ Now, Wyatt, so he discovered to go scuba diving and look underwater there. Guess what he discovered? ก็มีนักประดาน้ำนะคะลงไปดูในแถบนั้นนะคะลองทายสิคะว่าเขาลงไปแล้วเจออะไร He found wheels of Pharaoh's chariots that got ground while trying to pursue them. ก็ค้นพบนะคะล้อของรถม้าเมื่อกี้นะคะของ
องค์กษัตริย์ฟาโรห์ที่พยายามไล่ตามชาวอิสราเอล Now, artifacts found include wheels, chariot bodies, as well as human and horse bones. นักประวัติศาสตร์นะคะก็พบนักโบราณวิทยานะคะก็พบว่ามีทั้งล้อของรถม้านะคะมีรูปร่างมีกระดูกนะคะทั้งของมนุษย์แล้วก็ของม้า Divers have located such on the southern coastline opposite Cuba as well. ก็ในขณะเดียวกันนักประดาน้ำก็เจอไอ้คล้ายๆกันเนี่ยค่ะอยู่ทางด้านอีกด้านหนึ่งนะคะที่อยู่ตรงข้ามกับชายหาดโดยบ้านเช่นกัน Since 1987, Ron White found 3 4-spoke gilded chariot wheels. ตั้งแต่ในปี 1987 นะคะนักโบราณวิทยาคนนี้ชื่อรอนไวท์นะคะก็เจอล้อนะคะที่เป็นล้อของรถม้าทั้งหมด4ล้อแล้ว Coral doesn't grow on gold, right? Hence the shape has remained very distinct, although the wood inside the gold veneer has disintegrated, making them too fragile to move. ก็คือว่าตัวเนื่องจากว่าคือเห็นเป็นรูปร่างล้อจากไอ้ตัวทองที่เอาเคลือบไว้นะคะแต่ไม้ข้างในเนี่ยถูกทำแล้วก็ทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนย้ายจากก้นทะเลขึ้นมาได้ Well, now the hope for future expeditions is to explore the deeper waters. ก็หวังว่าในอนาคตคงจะสามารถลงไปดูให้ลึกกว่านี้ได้นะคะ Now the coral encrusted chariot wheel built off the Saudi coastline matches the chariot wheels found in Tutankhamun's tomb. ซึ่งล้อที่สร้างล้อที่เราพบที่ใต้ทะเลแดงนะคะมีลักษณะเหมือนกันเลยนะคะกับรถม้านะคะที่เจอในสุสานของกษัตริย์ตุตันคาเมน Now they found bones also. ในใต้ทะเลนั้นเขาก็พบกระดูกด้วยนะคะ Now we see the Solomon's memorial pillars. อันนี้คือภาพของเสานะคะของกษัตริย์โซโลมอน Well, when Ron Wyatt first visited Nueva in 1978, he found a Phoenician-style column lying in the water. ตอนที่นักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีคนนี้นะคะไปที่ไอ้ชายหาดนูเบบ้านะคะตอนนั้นเป็นปี 1978 ก็ค้นพบเป็นคล้ายๆเสานะคะสไตล์โฟนีเชียนนะคะอยู่ข้างใต้น้ำ Unfortunately, the inscriptions had been eroded away, hence the column's importance was not understood until 1984. แต่ว่าไอ้ข้อความที่จารึกไว้นะคะมันลามไปหมดแล้วก็อ่านไม่ได้นะคะจนกระทั่งถึงปี 1984 ก็มีผู้ที่เริ่มสามารถอ่านได้ Now, when the second granite column was found on the Saudi coastline opposite, แล้วก็ไปพบไอ้หินแกรนิตแบบเดียวกันนะคะพบที่อีกข้างหนึ่งของไอ้ซูดานซาอุดิอาระเบียนะคะ now when I looked at the first, except on this one, the inscription was still intact. ก็เจอเสาที่มีลักษณะเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเสาอันที่สองที่พบเนี่ยข้อความมันชัดเจนกว่า Now the 2 pillars of King Solomon. อันนี้คือเสาของกษัตริย์โซโลมอนนะคะ Now it was there in the Red Sea crossing, in the beaches. ค่ะก็อยู่ที่ตรงจุดที่ข้ามทะเลแดง As you may see if you look at the pillar, according to the
archaeological findings, they see the words Mizraim, Solomon, all the characters in the Bible. A lot of them were there. จากเสานี้นะคะก็จะพบเป็นคำจารึกนะคะชื่อของบุคคลหลายคนนะคะที่มีในคัมภีร์อย่างเช่นมิสราเรมนะคะโซโลมอนอีดอมนะคะฟาโรห์ Now, they crossed the Red Sea to the